ทำการ copy layer นะครับจากนั้นก็ zoom ออกมาคลิกที่ layer กด C เครื่องมือ crop ยืดภาพตามที่เราต้องการเลยจากนั้นกด OK กด control shift C ให้เรากดชิปไปด้วยนะครับถ้าเราไม่กดชิปมันจะยืดทั้งภาพแบบนี้จากนั้นเราก็กดชิปเพื่อยืดด้านบนกดโอเคกด M แล้วก็เลือกไปที่หญ้าที่เราจะเพิ่มนะครับกด Antinate เพื่อดูดหญ้าลงมานะครับจากนั้นก็ใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ที่มันเป็นฟรีแฮนด์นะครับเลือกหญ้าที่เราต้องการจะปรับแต่งนะครับวงไปเลยแล้วก็กดชิป F5 เครื่องมือฟิลนะครับจากนั้นก็ทำจนเพื่อนๆพอใจเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เน็ตแกลเลอรี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ